หนังสือจดหมายถึงโรงเรียนศักยภาพอันสูงสุดแห่งครูกฤษณมติจะเริ่มอ่านตั้งแต่คำประมาณบทก่อนเริ่มคำปรารภของผู้แปลหนังสือกฤษณมติฉบับ2 ภาษาเล่มนี้มาจากหนังสือฉบับดั้งเดิมที่ชื่อ Letter to the School Part 1จัดพิมพ์โดยมูลนิธิกฤษณมติแห่งสหราชอาณาจักรผู้จัดพิมพ์มีความจำเป็นต้องแยกฉบับดั้งเดิมออกเป็น2 เล่มเพื่อให้สามารถพิมพ์เป็นหนังสือ2 ภาษาได้โดยที่หนังสือไม่หนาเทอะทะเกินไปและเพื่อให้ราคาหนังสือไม่สูงเกินไปสำหรับผู้อ่านชาวไทยศักยภาพอันสูงสุดแห่งครูเล่มนี้แปลมาจากหนังสือซึ่งรวบรวมจดหมายที่กฤษณมติเขียนถึงโรงเรียนต่างๆที่เขาก่อตั้งขึ้นจดหมายทั้งหมดที่เขาเขียนไว้รวบรวมได้เป็น2 เล่มเล่มนี้เป็นเล่มแรกรูปแปลเริ่มต้นแปลเรื่องนี้ตั้งแต่กลางปี 2543 แต่ไม่แล้วเสร็จต่อมาทางมูลนิธิอานิวีกฤษณาได้เสนอให้แปลต่อจนจบเล่มจากการแปลทำให้รู้สึกว่าอาชีพครูหรือนักการศึกษาเป็นงานอันประเสริฐสุดเหนืองานอาชีพใดๆเพราะเป็นงานที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์ความเป็นมนุษย์ไม่จำกัดอยู่เพียงการถ่ายทอดวิชาชีพเท่านั้นงานเช่นนั้นจึงถือได้ว่าเป็นการศึกษาที่แท้เพราะปัญหาที่ท้าทายมนุษย์อยู่ไม่ได้มีเพียงเรื่องวิชาความรู้และอาชีพเท่านั้นแต่อยู่ที่ความอยู่รอดของมวลมนุษย์ด้วยโลกกว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าจะแก้ไขได้ด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือทางเทคนิคหรือความรู้ทางรัฐศาสตร์หรือทางเศรษฐศาสตร์หรือความรู้แขนงใดๆศักยภาพอันสูงสุดแห่งครูเป็นผลงานที่กฤษณมติเขียนถึงครูและนักเรียนในโรงเรียนดังกล่าวสังคมมนุษย์ทั่วโลกกำลังมองหาทางออกแต่ดูเสมือนว่ายิ่งกลับแย่ลงดูเหมือนจะพูดได้ว่าทางที่ยังหลงเหลืออยู่น่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาที่แท้จริงทว่าน่าเสียดายที่ยังไม่มีสถาบันใดหรือประเทศใดเป็นผู้นำที่เริ่มจับงานการศึกษาที่แท้จริงเช่นนี้เพื่อที่จะหยิบยื่นแสงสว่างให้แก่มนุษย์มีคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เริ่มสนใจทดลองจริงอิทธิพลที่ครอบงำมนุษย์จากกระแสเดิมคงกำหนดวิธีคิดและให้กระทำไปตามวิถีของมันหากเป็นเช่นนั้นก็ยังคงพาให้จิตมนุษย์ว่ายวนอยู่ในห้วงวิกฤตไม่จบสิ้นท่ามกลางความก้าวหน้าทางวัตถุที่รุดหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งสิ่งที่กฤษณมติทำที่โรงเรียนของเขาเป็นข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมให้เราได้ดูและข้อเขียนที่ปรากฏออกมาเป็นสิ่งที่ชวนให้เราใคร่ครวญพิจารณาศักยภาพอันสูงสุดแห่งครูเป็นผลงานของผู้ที่ทำงานด้านการศึกษาไม่ใช่เป็นงานของนักคิดหรือนักเขียนหากจะเขียนและคิดก็คิดและเขียนในสิ่งที่เขาได้ทำมาฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงเป็นงานที่ต่างจากปรัชญาทางการศึกษาทั่วไปจึงขอนำเสนอไว้ณที่นี้หิ่งห้อยณภูเขาวงเล็บจำรัดบำรุงรัฐส่วนสายน้ำหาดใหญ่วันที่1 มีนาคม 2545